โรงไฟฟ้าที่สร้างรายได้หลักหมื่นล้านบาทเนี่ยเอาจริงๆกลับมีความเปราะบางซ่อนอยู่หลังตัวเลขมหาศาลเหล่านั้นนะคะใช่ครับเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย คือแบบลองจินตนาการตามนะคะว่ากิจการที่ดูเหมือนจะมั่นคงสุดๆพึ่งพาสัญญาระยะยาวกับภาครัฐเนี่ยกลับสามารถถูกลบกำไรสุทธิหายไปถึง14ล้านบาทได้ในพริบตาฮะเพียงแค่ต้นทุนวัตถุดิบขยับขึ้นแค่1 บาทเท่านั้นเองใช่ค่ะนี่คือความย้อนยางที่น่าสนใจมากของธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและเป็นสิ่งที่เราจะมาถอดรหัสกันในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ค่ะน่าสนใจมากครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มลงลึกกันข้อมูลการวิเคราะห์โครงสร้างงบการเงินและทัศนวิสัยราคาทางเทคนิคที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นการประมวลผลและบันทึกข้อมูลณวันอังคารที่7 กรกฎาคม พ.ศ. 2569ย้ำอีกครั้งนะคะเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้เปรียบเทียบเชิงลึกกับพฤติกรรมราคาหน้ากระดานในวันที่คุณกำลังเปิดฟังคลิปย้อนหลังนี้ได้อย่างถูกต้องค่ะชัดเจนครับผมคือถ้าเรากางสถิติมูลค่าพื้นฐานปัจจุบันบนกระดานของ BGRM หรือบริษัท B Grim Power จำกัดมหาชนตอนนี้เนี่ยระดับราคาปิดเครื่องไหวบริเวณ 18.30 บาทซื้อขายบนอัตราส่วน PE 27.52 เท่าและ PBV 1.38 เท่าค่ะตัวเลข PE เกือบ28 เท่านี้ไม่ธรรมดานะครับใช่ไหมล่ะคะตัวเลขเหล่านี้ดูเผินๆอาจจะเหมือนหุ้นเติบโตมากกว่าหุ้นโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปด้วยซ้ำไปอยากจะชวนมาตั้งต้นตรงนี้ค่ะว่าอัตราส่วนราคาต่อกำไรที่เกือบ28 เท่าสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้ามันสะท้อนความคาดหวังอะไรบางอย่างของตลาดอยู่หรือเปล่าคะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเลยครับคือถ้าเราจะทำความเข้าใจตัวเลข PE ที่ 27.52 เท่าบนกระดานเนี่ยเราต้องกลับไปเจาะดูรากฐานที่เป็นกระแสเงินสดจริงๆของบริษัทเสียก่อนครับฮะต้องไปดูไส้ในสินะคะใช่ครับเรามาค้ำประกันฐานตัวเลขด้วยผลงานไตรมาส 1 ปี 2569 ของทาง BGRM กันก่อนรายงานระบุว่าบริษัทมีฐานรายได้รวมมหาศาลถึง 12,726 ล้านบาทเลยนะครับโห 12,000 กว่าล้านเลยนะคะครับผมและบรรทัดสุดท้ายเนี่ยโชว์กำไรสุทธิรวมที่721ล้านบาท721ล้านบาทดูเป็นตัวเลขที่สวยอยู่นะคะแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่ครับคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกำไรสุทธิก้อนนี้มันมีการรับรู้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือที่เรียกกันว่า FX ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยรวมอยู่ด้วยถึง113ล้านบาทครับอ๋อเดี๋ยวนะคะแปลว่ากำไรจริงๆไม่ใช่700กว่าล้านหรอคะใช่ครับหากเราหักส่วนนี้ออกไปเนี่ยกำไรปกติจากดำเนินงานหรือ Core Profit จริงๆจะอยู่ที่แค่507ล้านบาทครับตรงนี้แหละค่ะที่รู้สึกว่าต้องตั้งข้อสังเกตและชวนวิเคราะห์กันต่อเลยคือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน113ล้านบาทที่ไปโผล่ในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ภาพสะท้อนทางบัญชีชั่วคราวหรือเปล่าคะถูกต้องเลยครับมันเป็นแค่ตัวเลขทางบัญชีคือถ้าอธิบายให้เห็นภาพกิจการโรงไฟฟ้ามักจะมีการกู้เงินสกุลต่างประเทศมาซื้อเครื่องจักรหรือเทอร์ไบน์ใช่ไหมคะพอเงินบาทแข็งค่าขึ้นหนี้ที่ตีกลับมาเป็นเงินบาทก็ดูเล็กลงนักบัญชีก็เลยบันทึกว่าเป็นกำไรแต่ในความเป็นจริงบริษัทไม่ได้มีเงินสด113ล้านบาทนี้ไหลเข้ากระเป๋าเลยเข้าใจถูกไหมคะเข้าใจถูกต้องแบบเป๊ะเลยครับไม่มีเงินสดเข้ามาจริงๆและถ้าเป็นแบบนั้นแปลว่าในไตรมาสถัดไปหากสถานการณ์พลิกกลับเงินบาทอ่อนค่าลงตัวเลขกำไรก้อนนี้ก็พร้อมจะสวิงกลับไปเป็นขาดทุนทางบัญชีได้ทันทีเลยสิคะใช่ครับมันพร้อมจะพลิกกลับได้ตลอดเวลาตามค่าเงินเลยสิ่งที่น่ากังวลกว่าคือตัวเลขกำไรปกติที่507ล้านบาทซึ่งเป็น Core Profit จริงๆเนี้ยมันกำลังสะท้อนว่าเครื่องยนต์หลักที่คอยผลิตเงินสดกำลังแบกรับต้นทุนอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งอยู่หรือเปล่าคะใช่เลยครับการมองทะลุกำไรสุทธิลงไปหา Core Profit เนี่ยคือกุญแจสำคัญในการประเมินความแข็งแกร่งของกิจการจริงๆครับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนคือความผันผวนทางบัญชีอย่างที่ตั้งข้อสังเกตไว้เลยแล้วตัวเลข500กว่าล้านมันบอกอะไรเราคะทีนี้พอเรามาโฟกัสที่ตัวเลข507ล้านบาทเนี่ยมันสะท้อนภาพโครงสร้างธุรกิจหลักที่กำลังเผชิญบททดสอบที่หนักหน่วงมากครับคือต้องอธิบายบริบทดั้งเดิมก่อนว่าจุดแข็งของ BGRIM มาจากการมีพอร์ตโฟลิโอที่กระจายความเสี่ยงได้ดีครับกระจายความเสี่ยงยังไงบ้างคะโดยเฉพาะการพึ่งพาสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวหรือที่เราเรียกกันว่า PPA
กับทางกฟผหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ สัญญาณนี้เนี่ยมีอายุคงเหลือเฉลี่ยยาวนานถึง 16.3 ปีเลยนะครับ โอ้โห16 ปีกว่ายาวมากเลยนะคะเนี่ยมันก็ดูมั่นคงดีนี่คะใช่ครับ ในแง่หนึ่งมันคือเบาะรองรับความเสี่ยงที่การันตีว่าบริษัทจะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยสำหรับโรงไฟฟ้าประเภท SPP หรือผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลัก พวกเขากำลังเจอกับวิกฤตต้นทุนก๊าซระยะสั้นครับ วิกฤตต้นทุนก๊าซหรือที่เรียกกันว่าแก๊สเพนใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ปรากฏการณ์แก๊สเพนนี่แหละครับที่สร้างปัญหา ฟังดูเหมือนสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนะคะเพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพกลไกของวิกฤตต้นทุนนี้ ขออนุญาตยกตัวอย่างเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ ลองนึกภาพว่า BGRIM คือร้านเบเกอรี่ขนาดใหญ่ ที่ต้นทุนหลักคือราคาแป้งสาลี ซึ่งเปรียบเสมือนก๊าซธรรมชาติ เห็นภาพชัดดีครับ ราคาแป้งในตลาดโลกมันขยับขึ้นลงทุกวันตามกลไกตลาดเสรี ร้านเบเกอรี่ควบคุมไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลกลับออกกฎหมายบอกว่า ขนมปังปอนที่ร้านนี้ผลิตออกมาขายให้ประชาชน หรือเปรียบได้กับค่าไฟฟ้านั้น จะต้องขายในราคาที่รัฐกำหนดเท่านั้น เพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน ใช่ครับ เป็นการตรึงราคาไว้ ทีนี้พอราคาแป้งพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ราคาขนมปังถูกตรึงไว้กับที่ ส่วนต่างกำไรของร้านเบเกอรี่ก็จะถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ แบบนี้เข้าใจกลไกนี้ถูกต้องไหมคะ อุปไมยเรื่องร้านเบเกอรี่นี่ช่วยให้เข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนมากเลยครับ ถูกต้องทุกประการเลยครับ แล้วถ้าลงลึกในเชิงตัวเลข สเกลของผลกระทบมันรุนแรงขนาดไหนคะ แคบลงนิดหน่อยหรือว่าโดนบีบหนักเลย โดนบีบหนักเลยครับ คือถ้าเราจะเจาะลึกเข้าไปดูว่ากลไกการถูกบีบนี้มันรุนแรงแค่ไหน เราลองมากางสมการคณิตศาสตร์ที่เป็นตัวชี้ชะตากำไรของบีจิมกันดูครับ โห มีสมการด้วยเหรอคะ จัดมาเลยค่ะ และข้อมูลการวิเคราะห์โครงสร้างต้นทุนเนี่ยมันมีสมการเชิงประจักษ์ที่อธิบายความสัมพันธ์นี้ไว้ครับ คือเดลต้าพายประมาณการเท่ากับลบ14คูณเดลต้าสีแก๊สบวกด้วย 2,200 คูณเดลต้า FT ครับ เดี๋ยวนะคะ สมการดูวิชาการมาก แปลเป็นภาษาชาวบ้านให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่าราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดปรับตัวสูงขึ้นเพียง 1 บาทต่อหน่วย MMBTU กำไรสุทธิของบริษัทจะหดหายไปทันที 14 ล้านบาทต่อปีครับ เดี๋ยวนะคะ ขอทวนตัวเลขนี้อีกที แค่ต้นทุนก๊าซขยับขึ้น 1 บาทกำไรหายไป 14 ล้านบาทเลยเหรอคะ ใช่ครับ 14 ล้านบาทต่อปีสำหรับก๊าซทุกๆ 1 บาทที่แพงขึ้น นี่คือฝั่งของต้นทุนที่บริษัทควบคุมไม่ได้เลย โห แล้วอีกฝั่งของสมการที่เป็นตัว FT ล่ะคะ มันทำงานยังไง ส่วนอีกด้านของสมการคือค่า FT หรือ Fuel Adjustment Charge ซึ่งก็คือราคาขนมปังที่รัฐบาลเป็นคนกำหนดในตัวอย่างของเบเกอรี่นั่นแหละครับ ค่า FT คือกลไกที่รัฐใช้ปรับราคาค่าไฟฟ้าให้สะท้อนต้นทุนเชื้อเพลิง เข้าใจค่ะ แล้วมันกระทบยังไงคะ ทำให้ค่า FT ลดลงทุกๆ 1 สตางค์เนี่ยกำไรของ B Grim จะหายไปถึง 22 ล้านบาทต่อปีเลยครับ หายไป 22 ล้านต่อการลดลงแค่ 1 สตางค์เนี่ยนะคะ ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ต้นทุนก๊าซในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้น แต่รัฐบาลบอกว่าห้ามขึ้นค่าไฟ หรือถึงขั้นสั่งลดค่า FT ด้วยซ้ำ นี่คือความเสี่ยงเชิงนโยบายที่เข้ามาผสมโรงกับวิกฤตต้นทุนชัดๆ เลยนะคะ ทำให้เกิดแรงกดดันด้านมาร์จิ้นอย่างหนัก และน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่กดดันราคาหุ้นในกระดานช่วงที่ผ่านมาแน่ๆ ถูกต้องที่สุดครับ นี่แหละคือสาเหตุหลักเลย โห แบบนี้มันเหมือนถูกบีบจากกำแพงสองด้านพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านหลังคือกำแพงราคาก๊าซที่ขยับดันเข้ามา ส่วนด้านหน้าคือกำแพงนโยบายรัฐที่ผลักกลับมา ใช่ครับ ขยับตัวลำบากมาก หากสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย กิจการระดับนี้เขาจะอยู่นิ่งๆ ปล่อยให้ตัวเองถูกบีบไปเรื่อยๆ คงไม่ได้แน่ๆ ฝ่ายบริหารมีแผนรับมือกับกลไกที่ไม่สมมาตรแบบนี้ยังไงคะ เขาไม่รอให้กำแพงบีบจนแบนแน่นอนครับ แผนตั้งรับที่ BGRIM กำลังเร่งดำเนินการคือ การเข้าไปรื้อโครงสร้างหลังบ้านเลยครับ โดยเฉพาะสัญญากับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรม หรือ IU ใหม่ทั้งหมด ลูกค้า IU เหรอคะ เขาจะรื้อสัญญายังไงคะ บริษัทกำลังเจรจาเปลี่ยนสัญญาลูกค้ากลุ่ม IU ให้อยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า Gas Pass-Through ครับ Gas Pass-Through มันคืออะไรคะ มันคือสูตรราคาผันแปรตามต้นทุนก๊าซธรรมชาติโดยตรงครับ โดยบริษัทตั้งเป้าหมายว่าจะต้องปรับเปลี่ยนสัญญาให้ครอบคลุมถึง 70% ของปริมาณการขายไฟให้กลุ่ม IU ภายในเดือนพฤษภาคม ปี 2569 ครับ
แล้วกลไกของ gas pass through เนี้ยมันไปช่วยแก้ปัญหาตรงจุดไหนคะถ้าเทียบกับเรื่องร้านเบเกอรี่เมื่อสักครู่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดราคาขายยังไงคะ ถ้าอิงกับตัวอย่างร้านเบเกอรี่เดิมเนี่ย Gas Pass Through ก็คือการตกลงกับลูกค้าองค์กรรายใหญ่ว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ขายขนมปังในราคาคงที่ตามที่รัฐกำหนดแล้วนะ อ่ะฮะ แล้วจะขายราคาไหนคะ เราจะคิดราคาขนมปังตามราคาแป้งสาลีในแต่ละวันเลยครับ ถ้าวันนี้แป้งแพง ราคาขนมปังก็บวกเพิ่มไปตามนั้นด้วยอัตโนมัติ อ๋อ คือผลักภาระต้นทุนไปให้ผู้ซื้อเลย ใช่ครับ ในโลกธุรกิจจริงเนี่ย การผูกราคาขายไฟฟ้าเข้ากับต้นทุนก๊าซธรรมชาติโดยตรง มันทำให้บริษัทรักษาส่วนต่างกำไรหรือมาจิ้นไว้ได้ ไม่ว่าราคาก๊าซในตลาดโลกจะแกว่งไปทางไหนก็ตาม ถือเป็นการสร้างแนวกันชนทางการเงินที่สำคัญมากเลยนะคะ เพื่อตัดปัญหาความล่าช้าในการปรับค่า FT ของรัฐบาลออกไปจากสมการให้หมด ถูกต้องครับ ตัดตัวแปร FT ออกไปเลย แต่เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตสวมหมวกเป็นลูกค้าอุตสาหกรรมนิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของโรงงานทำไมเราถึงต้องยอมเซ็นสัญญารับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาก๊าซเองล่ะคะ เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยเลยครับ ใช่ไหมคะ สู้จ่ายค่าไฟตามเรท FT ของรัฐบาลที่ถูกกว่าและนิ่งกว่าไม่ดีกว่าหรอคะทำไมโรงงานต้องยอม เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับ แต่เหตุผลที่ลูกค้าอุตสาหกรรมยอมรับเงื่อนไขนี้เนี่ยเพราะสำหรับโรงงานขนาดใหญ่ที่ต้องเดินสายพานการผลิตตลอดเวลา ความเสถียรของกระแสไฟฟ้ามันสำคัญกว่าราคาที่ถูกกว่าเล็กน้อยครับ อ๋อ หมายความว่า ถ้าไฟตกโรงงานเขาเสียหายหนักกว่าค่าไฟที่เพิ่มขึ้นเหรอคะ ถูกต้องเลยครับ การไฟฟ้าย่อยของ SPP อย่าง B-Grim เนี่ยสามารถรับประกันความมั่นคงของระบบไฟได้ดีกว่า ป้องกันปัญหาไฟตกไฟดับที่อาจทำให้ลายผลิตหยุดชะงัก ซึ่งความเสียหายจากลายผลิตหยุดมันสูงกว่าค่าไฟที่เพิ่มขึ้นมหาศาลครับ เข้าใจแล้วค่ะ ลูกค้า IU เขาเลยยินดีจ่ายตามต้นทุนที่แท้จริงเพื่อแลกกับความน่าเชื่อถือของระบบไฟครับ เข้าใจทะลุปรุโปร่งเลยค่ะ กลยุทธ์ Gas Pass Through คือกรอบป้องกันภัยระยะสั้น ที่ทำให้บริษัทรอดพ้นจากการถูกบีบมาจิ้นนี่เอง ใช่ครับ เป็นการเอาตัวรอดในระยะสั้น แต่ว่าการแค่เอาตัวรอดจากปัญหาราคาก๊าซมันไม่น่าจะเพียงพอที่จะทำให้ตลาดให้มูลค่า PE ที่เกือบ28 เท่าได้ใช่ไหมคะ แน่นอนครับ PE ระดับนี้ต้องมีสตอรี่ของการเติบโตซ่อนอยู่ ถ้าเราขยับภาพจากวิกฤตระยะสั้น ไปสู่วิสัยทัศน์ระยะยาวเนี่ย จากข้อมูลที่เรามี BGRI กำลังรุกคืบแปลงโฉมพอร์ตโฟลิโอครั้งใหญ่ไปสู่ธุรกิจสีเขียวระดับหมื่นเมกะวัตต์เลยนะคะ ใช่ครับ โครงการใหญ่มาก และที่น่าสนใจที่สุดคือการประกาศบุกตลาด Data Center ด้วย พวกเขากำลังสลับโครงสร้างเพื่อหนีออกจากอุตสาหกรรมแบบเดิมใช่ไหมคะ ใช่ครับ นี่คือเฟสที่เราเรียกว่า Digital Gain หรือขุมพลังนวัตกรรมดิจิทัลครับ มันไม่ใช่แค่การหนีจากข้อจำกัดเดิม แต่มันคือการยกระดับโครงสร้างธุรกิจอย่างสิ้นเชิงเลย ฟังดูน่าตื่นเต้นนะคะ เขาจะทำยังไงคะ การปลดล็อกยุทธศาสตร์นวัตกรรมดิจิทัลที่น่าจับตาที่สุดเนี่ยคือการจับมือร่วมทุนกับพันธมิตรระดับสากลอย่าง Digital Edge ซึ่งเป็นผู้เล่นระดับภูมิภาคในด้านแพลตฟอร์ม Data Center ครับ ร่วมทุนกันในสัดส่วนเท่าไหร่คะ ทาง BGRI เข้าถือหุ้นในสัดส่วน 40% ครับ เพื่อสร้าง Cloud Hyperscaler ในโมเดลที่เรียกว่า Build to Suit Build to Suit มันหมายความว่ายังไงคะ คือไม่ได้สร้างตึกเปล่าๆมารอลูกค้ามาเช่านะครับ แต่เป็นการออกแบบและก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ที่สอดรับกับสเปคความต้องการเฉพาะเจาะจงของลูกค้าระดับโลกเลยครับ สร้างตามสั่งว่างั้นเถอะ อ๋อ คือมีลูกค้าจองไว้แล้วชัวร์ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป็นการลดความเสี่ยงเรื่องหาลูกค้าไม่ได้ ลองกางสถิติโครงการนี้ดูนะคะ เฟสแรกเนี่ยเขาวางกำลังการผลิตไว้ที่ 48 เมกะวัตต์ IT ซึ่งคาดว่าจะเริ่มจ่ายไฟเชิงพาณิชย์หรือ SCOD ได้ในช่วงไตรมาส 4 ปี 2569 ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ภายในปลายปีหน้า แล้วเป้าหมายระยะยาวคือดันความจุรวมให้แตะ 300 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 เลยนะคะ ตัวเลขเป้าหมายดุดันมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ มีข้อสงสัยเชิงโครงสร้างทางการเงินนิดนึง คือธุรกิจ Data Center เนี่ย เป็นที่รู้กันดีว่าต้องการเงินลงทุนหรือ CapEx ตั้งต้นมหาศาลมากเลยนะคะ ใช่ครับ อุตสาหกรรมนี้เผาเงินลงทุนหนักมากในตอนแรก ทั้งการสร้างอาคาร วางระบบทำความเย็น และระบบไฟสำรอง ในจังหวะที่งบดุลของบริษัทยังต้องจัดการกับบาดแผลจากราคาก๊าซเนี่ย การเอาเงินหน้าตักก้อนใหญ่ไปลงทุนในของใหม่ ที่ต้องใช้เวลากว่าคืนทุน มันจะไม่ยิ่งไปกดดันสถานะทางการเงินของบริษัทในระยะ 1-2 ปีแรกเหรอคะ
เป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆครับกลยุทธ์นี้มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงจริงๆเหรอคะ การตั้งคำถามเรื่องแรงกดดันจาก CapEx หรือเงินลงทุนก้อนใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับในอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐาน อ่าฮะ แปลว่าต้องยอมเจ็บก่อนใช่ไหมคะ ต้องยอมรับความจริงแบบตรงไปตรงมาครับว่าในช่วง 1-2 ปีแรกของการเริ่มก่อสร้างและเปิดดำเนินการเนี่ยโครงการ Data Center อาจจะต้องแบกรับการขาดทุนทางบัญชีจากการลงทุนหนัก และค่าเสื่อมราคาที่พุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอน งั้นทำไมผู้บริหารถึงยอมแลกล่ะคะ สาเหตุที่การลงทุนครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่คุ้มค่าในระยะยาวเนี่ยเพราะเราต้องเข้าใจลักษณะการบริโภคพลังงานของ Data Center เสียก่อนครับ ลักษณะการบริโภคมันต่างจากโรงงานทั่วไปยังไงคะ คือโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยอาจมีเวลาเปิด เวลาปิด มีช่วงพีคช่วงออฟพีคใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กลางคืนก็อาจจะหยุดเครื่องจักรพักบ้าง แต่ Data Center คือสินทรัพย์ดิจิทัลที่หลับไม่ได้ครับเซิร์ฟเวอร์ต้องทำงาน และระบบทำความเย็นต้องรันเต็มสูบตลอด 24 ชั่วโมง 365 วันเลย โอ้โห แบบนี้ก็แปลว่าใช้ไฟมหาศาลตลอดเวลาเลยสิคะ ถูกต้องครับ หมายความว่าทันทีที่โครงการเดินเครื่องเต็มกำลังความจุ มันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นเครื่องสูบกระแสเงินสดรายปีก้อนหนาแน่น ที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอที่สุดเลยครับ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งกระแสเงินสดตรงนี้แหละ จะเข้ามาช่วยพยุงระบบและลดความเสี่ยงของงบดุลในระยะยาวได้อย่างยั่งยืนครับ มันคือการเปลี่ยนโฉมจาก SPP ที่ต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติแบบเดิมๆ ไปสู่ Digital Infrastructure Player อย่างเต็มตัว อ๋อ พออธิบายเรื่องลักษณะการใช้ไฟแบบ 24 ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่าทำไม Data Center ถึงเป็นลูกค้าในฝันของบริษัทผลิตไฟฟ้า ครับ เป็นซูเปอร์ลูกค้าเลยแหละครับ แต่มันมีอีกหนึ่งคีย์เวิร์ดที่โผล่ขึ้นมาในสถิติการวิเคราะห์ของเราค่ะ คือคำว่า direct PPA ตรงนี้มันเข้ามาเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์หมื่นเมกะวัตต์และ Data Center ยังไงคะกลไกของมันต่างจากการขายไฟปกติยังไง Direct PPA หรือการซื้อขายไฟฟ้าพลังงานสะอาดโดยตรงเนี่ยคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพยุทธศาสตร์นี้สมบูรณ์แบบครับ ยังไงคะ ในอดีตนะครับหากบริษัทผลิตไฟฟ้าต้องการขายไฟให้ลูกค้า จะต้องส่งไฟฟ้าเข้าไปในระบบสายส่งศูนย์กลางของภาครัฐก่อน แล้วรัฐค่อยจ่ายให้ลูกค้าอีกที อ่าฮะ ต้องผ่านคนกลาง แต่กลไก Direct PPA จะเปิดโอกาสให้ B-Grim สามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นโซล่าร์หรือพลังงานลม แล้วส่งกระแสไฟฟ้าสีเขียวเหล่านั้นเนี่ยยิงตรงเข้าไปจ่ายให้กับ Data Center ของตัวเองและพันธมิตรได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องผ่านกลไกการควบคุมราคาของรัฐแบบดั้งเดิม โอ้โห เจ๋งมากเลยนะคะ แล้วมันตอบโจทย์ธุรกิจยังไงบ้างคะ สิ่งนี้ตอบโจทย์ 2 ด้านพร้อมกันเลยครับ ด้านแรกคือลูกค้า Data Center ระดับโลกเนี่ยต่างก็มีพันธกิจเรื่อง Net Zero พวกเขาต้องการใช้พลังงานสีเขียวแบบ 100% ซึ่งระบบนี้ให้พวกเขาได้ อ่าฮะ ตรงตามความต้องการของเทรนด์โลกเลย ส่วนด้านที่2ล่ะคะ ด้านที่ 2 คือทาง BGRIM เองสามารถกำหนดราคาซื้อขายที่สะท้อนต้นทุน และได้มาจิ้นที่ดีกว่าเดิมครับ เป็นการสร้างระบบนิเวศแบบปิด หรือ closed loop ecosystem ที่เกื้อหนุนกันเองจากต้นน้ำยันปลายน้ำเลย น่าทึ่งมากค่ะ จากที่ตอนแรกเหมือนติดลมวิกฤตต้นทุนก๊าซและต้องคอยพึ่งพาการปรับค่า FT จากภาครัฐ พวกเขาใช้วิธีพลึกกระดาน สร้างธุรกิจใหม่ที่กินไฟมหาศาลตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังสามารถผลิตไฟสีเขียวป้อนเข้าไปเองได้ด้วย ใช่ครับ เป็นวิสัยทัศน์ที่แก้เกมได้เฉียบขาดมาก เป็นวิสัยทัศน์ที่อธิบายได้ชัดเจนเลยค่ะว่าทำไมตลาดถึงกล้าให้พรีเมียม PE สูงๆกับหุ้นตัวนี้ แต่สำหรับผู้ฟังและนักลงทุนทุกท่านคะแม้วิสัยทัศน์ของกิจการจะดูแข็งแกร่งและมีอนาคตไกลแค่ไหนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการจัดสรรเงินลงทุนคือ ราคาที่เราจ่ายเพื่อซื้ออนาคตนั้นใช่ไหมคะ ถูกต้องที่สุดเลยครับ และนี่เป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนที่เราอยากจะย้ำเตือนกันเสมอเลย ใช่ค่ะ เราต้องมีสติเนาะ ความรู้เรื่องปัจจัยพื้นฐานและวิสัยทัศน์ของกิจการเนี่ยมันจะสมบูรณ์แบบได้ก็ต่อเมื่อ มันถูกนำมาจับคู่กับวินัยในการบริหารความเสี่ยงครับ นี่คือเกราะวินัยการลงทุนที่เราอยากเตือนสติทุกคน เราควรระวังอะไรบ้างคะในช่วงที่ข่าวดีออกมาเยอะๆแบบนี้คะ ท่ามกลางข่าวดีเรื่องการ transform ไปสู่ระดับหมื่นเมกะวัตต์หรือขุมพลัง Data Center เนี่ยเราต้องระมัดระวังและจำกัดความเสี่ยง ไม่ให้หน้าตักของเราหลงทางไปไล่ซื้อหุ้นในช่วงที่ราคาตึงตัว อยู่ในโซนพรีเมียมขอบบนของกระดานครับ คืออย่าไปไล่ราคาตอนที่มันแพงเกินไปใช่ไหมคะ ใช่ครับ โดยเฉพาะในจังหวะที่ราคาได้สะท้อนความคาดหวังเชิงบวกของอนาคตไปล่วงหน้าหมดแล้ว หลักการที่เราเน้นย้ำคือการมองหาและรอคอยสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย
หรือ margin of safety ครับ margin of safety เนอะแล้วเราจะหามันเจอได้ยังไงคะ เราควรอดทนรอจังหวะในโซนราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี หรือต่ำบุกครับ ซึ่งถือเป็นขอบล่างของราคาปลอดภัย การลงทุนที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยม แต่คือการซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยม ในราคาที่มีตะข่ายรองรับความเสี่ยง เพื่อปกป้องความอยู่รอดของเงินต้นเกษียณในระยะยาวครับ เป็นบทสรุปเรื่องวินัยการลงทุนที่ลึกซึ้งและเตือนสติได้ดีมากจริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะลากกันไปในวันนี้ ทีมงานกราบขอบพระคุณทุกยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติ ตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรหาเงินลงทุนระยะยาว แล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน อัตราส่วนทางการเงิน หรือพิกัดกรอบแนวรับแนวต้านเทคนิคของหุ้นหรือกองทุนตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อย่อของกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยจัดทำสถิติ Facts จริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เราพร้อมแกะข้อมูลให้ ท้ายที่สุดนี้เพื่อชวนทุกคนคิดต่อยอด หลังจากผ่าปมแรงกดดันราคาก๊าซระยะสั้นปะทะเป้าหมายนวัตกรรม Smart Grid และ Data Center ของ BGRIM ณต้นเดือนกรกฎาคม 29 ไปแล้ว ทุกท่านมองว่านี่คือจังหวะตั้งรับสะสมเสบียงโซนปลอดภัย หรือควรรอรอบปรับฐานลึกเพราะความชัวร์ก่อน คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบที่เกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน